สวัสดีเพื่อนสมาชิกนารารังนกนะครับศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์บ้านนกแอ่นครบวงจรมีสินค้าทุกอย่างที่บ้านนกต้องการนะครับสามารถเข้ามาชมที่ร้านหรือเว็บไซต์ได้ตามที่อยู่นี้นะครับเดี๋ยววันนี้พาสมาชิกทุกท่านมาชมประสิทธิภาพการทำงานของพ่นหมอกอัลตราโซนิกขนาด40หัวพ่นบอดี้สแตนเลสอย่างหนาทั้งชุดตัวนี้นะครับทุกอย่างประกอบไปในบอดี้นี้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพัดลมของการเป่าหมอก2ตัวนะครับพัดลมการระบายอากาศของเครื่องควบคุมนะครับมีระบบลูกลอยนะครับที่ให้น้ำเข้าอัตโนมัตินะครับอัลตราโซนิกนี่เป็นเครื่องพ่นหมอกที่มีความละเอียดสูงที่สุดในบรรดาเครื่องพ่นหมอกทั้งหมดนะครับหมอกละเอียดเหมือนธรรมชาตินะครับใช้ได้กับทุกที่ที่ต้องการความชื้นครับไม่ว่าจะเป็นบ้านนกนางแอ่นนะครับฟาร์มพืชฟาร์มสัตว์นะครับอาคารบ้านเรือนห้องทดลองนะครับห้องบรรจุอาหารแห้งห้องเก็บผ้าไหมนะครับรวมถึงใช้ในงานออร์แกไนซ์นะครับงานเปิดตัวสินค้าพวกเปิดตัวสินค้าทั้งหมดนะครับการจัดแสดงสินค้าต่างๆจัดสวนนะครับรีสอร์ทใช้ได้หมดเลยนะครับตัวนี้มาในบอดี้สแตนเลสทั้งตัวเลยนะครับสแตนเลสอย่างหนามาดูหมอกให้หมอกที่ละเอียดมากหมอกที่ได้จะละเอียดมากนะครับเป็นหมอกเหมือนธรรมชาติทำหมอกได้เร็วนะครับหมอกหนาแล้วก็ครอบคลุมพื้นที่ได้ในเวลาอันสั้นนะครับเวลาไม่นานเพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจในส่วนของเครื่องพ่นหมอกอัลตราโซนิกชุดนี้นะครับขนาด40หัวพ่นบอดี้สแตนเลสก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ร้านนารารังนกนะครับเบอร์โทรก็0896577029ทางร้านบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับขอบคุณครับ